รายการนี้มีการจัดทำเป็นเสียงบรรยายภาพ Audio Description หรือ AD และคำบรรยายแทนเสียง Closed Caption หรือ CC สำหรับคนพิการทางการมองเห็นและการได้ยินพื้นจอสีดำตรงกลางเป็นแถบสีชมพูสีชมพูเป็นสีโปรดของหนูเลยค่ะสำหรับหนูแล้วอะค่ะก็คือเราจะได้ยินอะไรที่ประมาณว่าสีชมพูเป็นสีแห่งความหวานเป็นสีแห่งความสวยแล้วก็สีแห่งความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะนึกถึงนมเย็นหรืออะไรอย่างเงี้ยความหวานของเค้กสตรอเบอรี่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพื้นจอสีดำตรงกลางเป็นแถบสีเขียวอารมณ์เหมือนกลิ่นหญ้านะคะกลิ่นของความเป็นธรรมชาติเช่นกลิ่นใบไม้หรือว่ากลิ่นขนมที่แบบคุ้นเคยอย่างขนมชั้นอารมณ์ประมาณว่าเป็นแบบมีความใบเตยอะไรอย่างเงี้ยกิ่งก้านที่มีใบไม้เขียวชอุ่มท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายพื้นจอสีดำตรงกลางเป็นแถบสีแดงเปรียบเทียบกับแสงอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะจะเป็นเหมือนพลังที่ทำให้คนที่เขารู้สึกว่าอยู่ในความมืดหรือว่าอยู่ในความที่โศกเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลับมามีพลังอีกครั้งพื้นจอมืดสนิทสีดำก็คือสีที่เราเป็นอยู่ปัจจุบันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่สามารถกลับไปมองเห็นได้สิ่งที่มันสำคัญเลยก็คือว่าเราจะต้องสามารถอยู่กับสีดำตลอดชีวิตให้มันได้เพราะว่าสีดำเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างให้ปลายไม้เท้าขาวแตะลงพื้นพร้อมกับเท้าคู่หนึ่งโลโก้กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์และโลโก้บริษัทบุญเมริตมีเดียที่สถานีรถไฟฟ้าหญิงตาบอดเดินอยู่ที่ชานชาลารถไฟฟ้าแล่นเข้ามาเทียบที่สถานีโลโก้รายการหัวใจเราเท่ากัน Next Station สนามเป้าตอนโลกของกันโกะที่อาคารสูงใจกลางเมืองหญิงตาบอดนั่งพิมพ์โน้ตบุ๊กอยู่ในออฟฟิศขึ้นชื่อกนิกาวงเพ็ญอายุ35ปีวงเล็บกันโกะทำงานอยู่กำลังเธอถอดหูฟังแล้วหยิบมือถือขึ้นมาใกล้ๆหน้าเนื้อหาไม่มีเพิ่มเติมที่ผนังห้องแปะตัวหนังสือมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมข้อความปัจจุบันกันโกะทำงานในตำแหน่งคอนเทนต์ซัพพอร์ตความยากคือเราต้องไปหาภาพประกอบที่มันตรงกับคอนเทนต์ตอนวัยเด็กนะคะคือตั้งแต่ตอนที่บอกว่าเกิดมาเลยเนี่ยจริงๆก็รับรู้จากพ่อกับแม่เราว่าเราตาบอดตั้งแต่กำเนิดกันโกะเป็นน้องคนเล็กในจำนวนพี่น้อง3 คนมีก็ปกติเขาก็ไม่ได้มีอาการอะไรหรอกฝากท้องฝากครรภ์ตรวจหมอถึงเวลาคลอดก็ไปคลอดแต่เวลา2-3 วันหมอเอาเด็กมาให้แม่ใช่ไหม2 วันมั้งเขาเอาเด็กมาให้แม่แต่เราสงสัยตาเด็กทำไมมันเป็นสีขุ่นๆขาวๆแต่ก็มันก็ไม่ได้เป็นต้อนะมันเป็นแค่มัวๆเหมือนฟางๆหมอก็บอกไหนดูสิช้อนกลิ่นวงเพ็งอายุ63ปีแม่แล้วสรุปแล้วก็เลยลงความเห็นว่าเด็กมันอาจจะเป็นต้อเป็นอะไรประมาณนี้ภาพถ่ายกันโกะในวัยเด็กจน6 เดือนมั้งเขาเอาไปกรีดม่านตาทีหนึ่งกรีดคงไปกรีดให้แบบว่าให้เห็นแสงมั่งอะไรประมาณนั้นล่ะกรวงเพ็งอายุ69ปีพ่อตอนเด็กการมองเขาก็เวลาเอาสีมาดูใกล้ๆเขาก็จะเอามาใกล้ๆตาก็จะจ้องดูนี้สีนู้นสีเหลืองสีแดงเขาจะรู้อยู่มาวางอย่างนี้แล้วก็จะเอียงอยู่ข้างไหนข้างหนึ่งนั่นแหละกันโกะจบปริญญาตรีสาขาวิชาภาษาศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ช่วงที่เราวัยรุ่นเราก็เริ่มดรอปลงรูปถ่ายที่ตาของกันโกะเป็นสีขาวขุ่นมันดรอปลงอะค่ะก็คือเราก็เห็นใกล้ขึ้นเนี้ยค่ะจากไกลที่สุดที่เราเคยมองเห็นได้ก็ใกล้ลงมาจาก50ก็เหลือ40 30 10มันเห็นเป็นแสงเป็นเงาเป็นคนเลือนลางอะค่ะแต่มันเห็นในรูปแบบขาวดำอะคือมันแบบไม่เชิงเป็นสีอีกแล้วมันเป็นสีต้องมองชัดๆเราต้องเพ่งนานๆมากเลยต้องมองแบบประมาณนี้ตอนนี้นะก็ดรอปลงก็เหลือ0ข้อความโลกมืดกับบ้านหลังเล็ก
ที่บ้านไม้2 ชั้นในชุมชน แม่นั่งพื้นไม้กระดานทำกับข้าวในครัว พ่อนั่งเย็บผ้า คือหนูจำความได้หนูก็อยู่บ้านหลังนี้แล้วอะค่ะ บ้านหลังนี้เนี่ยจะเป็นบ้านที่ตอนที่เรามองไม่เห็นเนี่ยรู้สึกแบบค่อนข้างจะต้องปรับตัวเยอะเหมือนกันนะคะ ตอนที่เรามองไม่เห็นเลยเนี่ยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นของโบราณหมดเลยค่ะ คือความโบราณเนี่ยทำให้เราต้องระวังมากขึ้น ข้อความบันได มันจะเป็นบันไดที่ห่างกันอะห่างกันสักประมาณเนี้ยต่อ1 ขั้นอะมันมีโอกาสตกสูงเลยนะคะ บันไดไม้ไม่มีราวจับ ข้อความห้องน้ำกันโกะเดินเข้าไปหัวของเธอเกือบชนเพดาน ห้องน้ำมันจะมีปัญหานิดนึงคือประมาณว่า คือกำแพงจะเป็นกำแพงเตี้ยๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเราต้องสำรวจไปหมดเลยอะแล้วอารมณ์ประมาณว่ากำแพงมันเก่ามากอะค่ะมันเป็นกำแพงโบราณมากๆเป็นปูนโบราณเวลาสัมผัสไปอะค่ะเรารู้สึกถึงความเจ็บความสาบกับอะไรอย่างเงี้ย เธอลูบไปบนผนังปูนที่ลอกร่อน แล้วก็เริ่มมาคิดในใจว่าอ๋อเราไม่ตอนที่เราเห็นเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย ในห้องน้ำกันโกะหาแปรงสีฟันของตัวเอง แล้วบีบยาสีฟันลงไป ถ้าเป็นบ้านนะคะคือจะไม่มีอะไรที่มันเป็นภาพจำอะค่ะ กันโกะล้างมือในขันน้ำสีชมพู แล้วก้าวขึ้นบันไดบ้านที่ไม่มีราวจับ เวลาเราขึ้นบันไดบ้านมานะคะ แล้วก็จะแบบว่าเหยียบกับพื้นไม้ก่อนอันดับแรก เธอขึ้นมาที่ชั้น2 แล้วเอามือสัมผัสกับราวระเบียงกันตกตรงบันได พอเลี้ยวขวาเสร็จเราเดินมาสักประมาณสัก2-3 ก้าวอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องเลี้ยวซ้ายทีนึงนะคะ เธอเดินไปจนสุดระเบียงแล้วเลี้ยวเข้าช่องประตูที่เป็นทางเดินแคบ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเดินเข้ามาถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะมีทางลง1 ขั้น ๆ เธอก้าวลงมาตรงพื้นต่างระดับ มันก็จะเข้าเขตบริเวณบ้านเราละถ้าเราบอกว่าเบี่ยงซ้ายไปปุ๊บเราจะตกบันได เราใช้วิธีการล็อกกำแพงก็ได้ค่ะ ด้านซ้ายมือของเธอเป็นทางขึ้นลงบันได ด้านขวาเป็นผนังบ้าน แล้วก็จะผ่านมาเจอโซฟาพร้อมโต๊ะที่วางกับข้าวจนสุดเจอระเบียงก็จะเจอพ่อเย็บผ้า พ่อของกันโกะเย็บผ้า แล้วรีดผ้าตรงระเบียงด้านนอก กันโกะนั่งเล่นกับแมวสีดำอยู่ในบ้าน ส่วนแม่นั่งดูทีวี กันโกะลุกขึ้นมาหาแมวแถวๆที่แม่นั่งอยู่ อยู่ปะ เธอเดินกลับไปนั่งที่นั่งโซฟา เขาก็อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เขาเกิด30 กว่าปี มันก็จะเป็นแบบว่าความเคยชินอะที่มันก็ไม่ได้หายไปไหนประตูก็อยู่ที่เก่าอะไรอยู่ที่เก่าเขาก็ถนัดปกติของเขาแหละเขาจะชินเขาจะคล่องหมดแหละในบ้านเนี่ยเหมือนกับตาดี แต่หยิบของไม่ถูกหรอกแต่ไปตรงนู้นตรงนี้ได้ในบ้านมุมในบ้านอะ กันโกะคลำหาของที่โต๊ะ เธอใช้เครื่องเขียนอักษรเบรลล์จดข้อความ ส้มปอส้มอ่อนส้มอิดคือเรื่องหนึ่งที่เราทนอยู่ได้ก็ คือไม่อยากจะเปลี่ยนสถานที่ก็หนึ่งในบ้านเขาก็ชินใช่ไหมนอกซอยเขาก็ชินอะไรประมาณนี้ในซอยนอกซอยไปเซเว่นอย่างนี้เขาก็ชินอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นปัจจัยที่เราแบบว่า อยู่ได้ก็อยู่ไปก่อนอะไรแบบเนี้ยนี่อ่านได้ไหมเนี่ย กันโกะคลำขวดที่ติดป้ายอักษรเบรลล์ เขาก็มองเราว่าเราเป็นคนตาบอดนี่แหละค่ะถามว่าถ้าเราจะเป็นลักษณะที่ว่าถ้าเราตาบอดแล้วเราจะต้องให้เขาปรับตัวเข้ากับเราตลอดเวลามันก็ไม่ใช่อะค่ะจริงๆแล้วค่ะเราต้องปรับตัวเข้าหากันในทุกรูปแบบ ถ้าเขาจะย้ายของย้ายอะไรก็แค่บอกเราว่ามาตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้มีผ้าพ่อนะอย่าไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยโลเคชั่นก็จะเปลี่ยนไปเหมือนทุกวันต้องสำรวจทุกวันเราจะได้ไม่เดินชนซ้ำไปซ้ำมา คือเราจะจำภาพเดิมในทุกๆวันเนี่ยไม่ได้ก็ตื่นเต้นลุ้นทุกวันว่าอะไรจะเคลื่อน แม่กันโกะกวาดพื้นห้อง ที่กลางห้องมีเก้าอี้วางอยู่ กันโกะเดินเตะถูกเก้าอี้ แม่ลากเก้าอี้เข้ามุมกันโกะเดินต่อ เธอไปเตะโดนกระโถน จอมืดที่ห้องกันโกะ
เธอใส่ชุดอยู่บ้านนั่งพิมพ์งานบนโต๊ะที่ด้านซ้ายมือมีขวดน้ำและถุงขนมวางอยู่ที่ข้างฟูกนอนมีกระบอกน้ำและขนมวางอยู่เช่นกันกันโกะละมือจากแป้นพิมพ์เอื้อมมือซ้ายไปแถวที่วางขวดน้ำและขนมเธอหยิบขวดน้ำขึ้นมาดื่มหลังจากนั้นเปิดห่อกระดาษเช็ดทำความสะอาดเธอดึงออกมา1แผ่นแล้วเช็ดทำความสะอาดมือหลังจากนั้นฉีกห่อขนมแล้วหยิบขนมออกมากินระหว่างพักทำงานขวดน้ำขวดอะไรเขาสารพัดแหละเขาที่เขาเอาเข้าไปกินตอนที่เขาทำงานอยู่ในห้องอ่ะเราก็ต้องไปดูว่าจับไอ้นั่นโยนเข้าที่จับไอ้นี่ออกมาเสื้อผ้าถอดไว้ผ่านบนเก้าอี้ตัวนั่งนั่นแหละก็ต้องหยิบไปโยนใส่ตะกร้าไว้ซักให้แม่เก็บเสื้อผ้าที่พาดไว้ตรงที่เท้าแขนเก้าอี้นั่งส่วนพ่อนั่งซักผ้าในห้องน้ำเสื้อผ้าที่เขาใส่มาเนี่ยเราต้องมาเอาจะซักเราต้องตรวจดูก่อนว่ามันแตกไม่แตกเราก็กลัวว่าใส่ออกข้างนอกนี้เกิดไปแตกกลางทางมันไม่ดีอย่างนี้แต่เข็บมันลุยๆหน่อยแล้วก็เอามาเย็บซ้ำให้อย่างเงี้ยนั่นแหละเขาคิดอย่างเงี้ยพ่อหยิบเสื้อสีเหลืองขึ้นมาสะบัดน้ำแล้วแขวนตากแดดที่หน้าระเบียงก็ต้องดูแลเรื่องเสื้อผ้าด้วยเพราะเราก็เป็นช่างเสื้อผ้าแล้วก็ต้องตัดให้เขาจะเอาสีไหนก็เขาเคยเห็นสีตอนเล็กๆอ่ะแล้วก็ตัดตามเขาบอกนั่นแหละสีโน้นสีนี้อย่างเงี้ยเราก็หาเก็บไว้ให้เขาดีดไว้เรียบร้อยหมดรอไปก็ไปเลยใส่ไปได้เลยนะพ่อนำเสื้อเชิ้ตแขนสั้นลายสก๊อตสีแดงเข้าไปแขวนไว้ในตู้เสื้อผ้าเวลาเช้าบนบ้านตรงระเบียงแม่ทอดไข่เจียวในหม้อขณะที่พ่อนั่งตัดผ้ากันโกะเปิดตู้เสื้อผ้าในตู้มีเสื้อหลายตัวเธอคลำเจอเสื้อสีดำลายจุดสีขาวตามด้วยเสื้อยืดสีชมพูลายการ์ตูนแล้วเปลี่ยนมาเลือกเสื้อเชิ้ตสีแดงลายสก๊อตเธอจับที่กระเป๋าบนและคอปกเสื้อแล้วดึงเสื้อออกมาจากตู้อ้าวเสร็จหรือยังล่ะกินข้าวได้แล้วกับข้าวพร้อมแล้วสวยอยู่นั่นแหละสวยแล้วแป๊บนึงกันโกะนั่งทาลิปสติกอยู่ที่ขอบเตียงใกล้ละแป๊บนึงเสร็จแล้วเธอเดินออกจากห้องไปหาแม่ที่โต๊ะกินข้าวที่วางอยู่กลางห้องในช้อนตักหมูแม่กันโกะและพ่อนั่งพื้นกินข้าวด้วยกันที่โต๊ะเตี้ยกันโกะใช้ช้อนกลางตักผัดหมูใส่จานตัวเองไม่รู้นะเขาเป็นคนนิ่งอยู่กับที่ไม่ได้เขาชอบไปชอบเที่ยวอ่ะเขาก็จะชอบไปอยู่ดื้ออยู่ไม่ใช่ไม่ดื้อข้อความโลกนอกบ้านของกันโกะดึงไม้เท้าขาวออกมาพอเราออกประตูไปปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะเจอคือไม้เท้าที่ขอเจอนะคะก็คือพื้นปูนเนาะพอเราเจอพื้นปูนเสร็จอาจจะเริ่มแตกต่างแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือให้เราเดินเลี้ยวซ้ายนะคะซึ่งเวลาเราเดินไปสักแป๊บหนึ่งเราอาจจะไปสะดุดร่มของใครบางคนนะคะที่เขาตั้งไว้นะคะขาตั้งร่มวางอยู่ข้างทางเดินในซอยแคบๆแล้วก็เดินเลี่ยงไปนะคะกันโกะเดินออกถึงทางแยกพอเราจะเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันจะเจอต้นเสาต้นหนึ่งแลนด์มาร์คที่1เราก็เลี้ยวซ้ายไปได้เลยนะคะค่ะแล้วก็จะได้กลิ่นจากร้านขายของชำที่มันอยู่ข้างๆนะคะเราเดินไปทางตรงนะคะแล้วก็เคาะไม้เท้าแล้วก็เดินไปทางตรงๆนะคะเดินไปช้าๆนะคะไม้เท้าสะดุดกับรถส่งของที่จอดขวางอยู่กันโกะเดินหลบพอถึงปากซอยแล้วก็ได้ทางซ้ายมือค่ะถ้าร้านอาหารเขาเปิดนะคะแล้วก็จะได้กลิ่นอาหารนะคะเขาก็จะแบบมีเสียงผัดแล้วบางทีเขาก็จะทักเรานะคะฮัลโหลทำอะไรอ่ะวินมอเตอร์ไซค์ก็อยู่ทางขวามือนะคะที่เขาทักเราถ้าไม่มีอะไรทั้ง2อย่างเลยนะคะให้ฟังเสียงรถที่มันรถจากถนนใหญ่นะคะพอถึงปากซอยที่หน้าถนนใหญ่กันโกะเคาะไม้เท้าเดินตรงมาเรื่อยๆบนทางเท้าที่ไร้ผู้คนหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเดินไปทางขวามือนะคะแลนด์มาร์คมันคือฟุตบาทแล้วก็เราต้องชิดขวาไว้อย่างเดียวนะคะถ้าเราแบบว่าไม่เจอแลนด์มาร์คเนี่ยเราจะต้องเดินออกถนนแน่นอนค่ะคือเราจะต้องมีความระมัดระวังนิดนึงข้างๆทางเป็นกำแพงทึบตลอดทางเดินไปสักประมาณนึงเนี่ยเราจะผ่านร้านดอกไม้ข้างๆจะมี1คือต้นไม้2จะมีประตูทางเข้าร้านดอกไม้ที่มันแบบพื้นไม่เรียบนะคะ
จากนั้นก็คือประมาณอีกสัก10 ก้าวแล้วก็จะเจอป้ายรถเมล์ละ เธอเดินมาถึงป้ายรถเมล์ที่ไม่มีผู้คน ถามเขาค่ะถ้ามีคนอยู่ ถ้าเราเจอความเงียบแล้วก็อนุมานเอาไว้เลยนะคะว่าไม่มีใครอยู่ แต่ถ้าเราจะไปอนุสาวรีย์อันไหนที่เป็นรถเมล์แล้วก็ขึ้นได้เลยค่ะฟังเสียงแค่รถเมล์อย่างเดียวค่ะเสียงรถเมล์คือเสียงที่มีความกังวานแล้วก็ดูใหญ่ๆ รถเมล์สีแดงสาย 18 เข้าจอดป้าย กันโกะก้าวขึ้นรถเมล์ ถึงอนุสาวรีย์ช่วยบอกด้วยนะคะ ถึงอนุสาวรีย์ช่วยบอกด้วยนะคะ พนักงานเก็บค่าโดยสารผู้หญิงพากันโกะไปนั่ง หนูรู้สึกว่าการออกเดินทางมันคือการค้นหาบทเรียนใหม่ๆ ซึ่งในบทเรียนใหม่ๆเนี่ยมันซ่อนพลังความเข้มแข็งไว้อะค่ะ ซึ่งบางครั้งบางทีเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าแต่ละบทเรียนเนี่ยเขาจะซ่อนความเข้มแข็งอะไรไว้ให้เรา อยู่ที่ว่าเราจะไปพบเจอ บางครั้งบางทีเนี่ยเราออกเดินทางไปเพื่อที่จะค้นพบว่าโลกเนี่ยมันไม่ได้ให้เราอยู่กับที่นะมันให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องค้นหาเราจะต้องรับรู้ในการที่จะมีชีวิตอยู่โดยที่แบบว่าไม่ใช่เพียงห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆอะค่ะ ที่ป้ายอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ พนักงานเก็บค่าโดยสารจูงกันโกะลงบันไดแล้วพาขึ้นไปบนทางเท้า ก่อนที่กันโกะจะเดินไปด้วยตนเอง ไม้เท้าสำหรับกันโกะเลยนะคะ นอกจากเขาจะเป็นเพื่อนเดินทางแล้วนะคะเขาก็ยังเป็นเพื่อนประกอบอาชีพให้เราด้วยนะคะทำให้เราเปิดคอลัมน์ได้ แล้วก็ทำให้คนเขาอยากรู้ว่าเราเดินทางยังไงด้วยไม้เท้าขาวของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อความคอลัมน์ท่องเที่ยวไม้เท้าขาว Blind Magazine ออนไลน์ ที่อยากทำคอลัมน์นี้นะคะเพราะว่าหนึ่งคืออยากให้คนเขารับรู้ว่าคนตาบอดสามารถใช้ชีวิตยังไงมองเห็นแบบไหน เมื่อเราเดินทางท่องเที่ยวผ่านไม้เท้าขาวได้เนี่ยเราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนกับคนไม่พิการทั่วไป รถราวิ่งพลุกพล่าน ผู้คนเดินขวักไขว่ที่บันไดขึ้นลงแถวอนุสาวรีย์ชัย ที่แรกๆเลยนะคะที่ไปคนเดียวรู้สึกว่ามันท้าทายมากเลยนะคะคืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิใกล้บ้านนะคะโดยมีภายใต้ภารกิจที่ว่าเดินบนสะพานลอยอนุสาวรีย์ยังไงให้ไม่หลง ข้อความ 6 ชั่วโมงกับอนุสาวรีย์ชัย เสาใหญ่โผล่อยู่กลางสะพานลอยคนข้าม กันโกะเคาะไม้เท้าไปเจอกับราวกันตกบนสะพาน มันจะมีแยกยิบย่อยเต็มมาหมดเลยอะค่ะเดินตรงมานะคะแล้วก็จะชนเสากลาง1เสาซึ่งมันเป็นเสาโอเบลิสที่ใหญ่มาก ข้างหน้าเสามีแผงกั้นสีแดงและป้ายเตือนอยู่ นั่นหมายความว่าอีกไม่นานเราจะต้องมีทางแยกเยอะแยะให้เราเดินมาตรงขวาสุดนะคะ กันโกะจับแผงกั้นและเดินเลาะเสาออกมา เจอแยกแรกคือฝั่งเซนต์วัน1เซนต์วัน1คือฝั่งป้ายรถเมล์ที่จะไปทางพญาไทถ้าเราไม่ลงเราเดินต่อไปโดยที่เราเลาะขวาไปอีกเราจะเจอเซนต์วัน2อันนี้คือแค่ฝั่งเดียวนะยังไม่รวมเซนเจอรี่นะนี่แหละค่ะคือความซับซ้อนของอนุสาวรีย์ใช้เวลาประมาณ6ชั่วโมงในการศึกษา6ชั่วโมงจริงๆเดินวนไปวนมาอยู่นั่นแหละนะ กันโกะเดินอยู่ท่ามกลางผู้คนบนสะพานลอย ความสนุกในความไปเที่ยวสาวรีมันคือความสับสนบนความเป็นหนึ่งเดียวอะค่ะก็เลยเริ่มที่แรกด้วยแบบนี้ใช่มันเจ๋งมากเลยค่ะมันเท่อะคนเดินสาวรีแล้วไม่หลงอะ รูปถ่ายกันโกะไปเที่ยวทะเลและอีกหลาย ๆ สถานที่ หนูรู้สึกว่าชอบเป็นคนตาดีเขาว้าวอะ เนี่ยคือเมนพอยต์ถามว่าต้องการการยอมรับไหมคนตาบอดอาจจะใช่อะค่ะคนตาบอดทั่วไปจะใช่แต่สำหรับหนูเป็นคนทำทุกอย่างด้วยความสุขถ้าเราสร้างแพทเทิร์นให้เขาว่าคนตาบอดมีความเก่งนะอย่างนั้นนะคือเรียนจุฬาแล้วเขาเก่งจังเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันคนตาดีเขาก็ทำได้อะเหมือนกันน่ะคนตาบอดสอบได้คนตาดีเขาก็สอบได้เหมือนกัน ข้อความช้อปปิ้ง อันดับแรกบอกคอนเซปต์กันเลยนะคะคอนเซปต์ของกันโกะนะคะถ้าไปซื้อของ
ไม่ได้จับจะไม่ซื้อค่ะ ข้อความจับก่อนซื้อ ไม่มีหูแบบหนีบ ที่แผงขายแหวน 5 วง 100 อะไรนะเอาแหวนแบบหนีบนะคะหรือว่า ไม่ใช่หูต่างหูหนีบ ตั้งหูหนีบมีค่ะอันนี่แหวนค่ะ การที่เราได้จับของหรือว่าเราได้เรียนรู้จากการที่เราได้รูปคลำของเนี่ยมันเป็นการช่วยในการตัดสินใจได้อะค่ะถ้าเราไม่ได้จับอะแล้วเขาจะบังคับให้เราซื้ออะมันเป็นไปไม่ได้อะคืออย่างคนตาดีเขาก็เหมือนกันใช่ไหมคะเวลาที่แบบว่าเขาแบบบางคนเขาก็ไม่ชอบซื้อของออนไลน์ก็เพราะเหตุผลเดียวกันก็คือเขาไม่ได้จับของไม่ได้เห็นของจริงเห็นแต่รูปภาพอ่ะเขาก็ไม่ซื้ออย่างเงี้ยเขาก็ไปซื้อตามร้านที่มันเป็นช็อปของจริงมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเหตุผลเดียวกันเลยค่ะถ้าคนตาบอดเขาไม่ได้จับเขาก็ไม่ซื้ออะค่ะคือความมองไม่เห็นไม่ใช่อุปสรรคในการที่เราจะต้องมาเสียเปรียบใครอย่างเงี้ยค่ะ ข้อความกลิ่นสถานที่ ตอนที่เราไปวังหลังนะคะเราสิ่งที่เราเจอคือร้านอาหารที่มันเยอะแยะ แล้วก็หนีบกันเป็นติดกันเลยอะค่ะก็คือเวลาที่กลิ่นมันตีกันนะคะต้องให้เรานึกก่อนเลยว่ามันจะไม่ได้ตีกันเสมอไปอะค่ะอย่างเช่นร้านหมูปิ้งกับร้านยำกลิ่นกระจายเขาก็จะอยู่ที่หมูปิ้งก็คือหมูปิ้งยำก็คือยำคือเราต้องมีความสัมพันธ์ในการแยกแบบนี้ให้ได้ก่อน ถ้าเราสามารถทำแบบนี้ได้เนี่ยเราจะไม่ค่อยพลาดในการที่เราจะไปร้านใดร้านหนึ่ง กันโกะกับเพื่อนตาบอดเดินเกาะแขนกันข้ามถนน ข้อความชาบูคือสุดยอด ชาบูชอบมากจริงๆความยากคือเราไม่รู้มันสุกไหม ในร้านชาบูพนักงานเข้ามาสอบถามคนตาบอดทั้ง 3 คน อันดับแรกก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าปุ่มไฟอยู่ตรงไหนบ้างพี่ทีละเขาก็จะสอนกดปุ่มนี้ปุ่มนี้ปุ่มนี้เป็นอะไร 2 ปุ่มนะคะตัวเนี้ยค่ะจะมีปุ่มล่างกับปุ่มบนเอาปุ่มบนนะคะ เปิดปิดกดได้เลยค่ะกดแรงๆเลยค่ะ กันโกะกดปุ่มเตาไฟฟ้า วิธีการที่เรารู้ว่าหม้อมันติดแล้วมันจะมีเสียงอย่างเงี้ยแบบนั่นคือหม้อกำลังติดแล้วพอมันเดือดเนี่ยมันก็จะดังขึ้นที่สำคัญคือเวลาที่เราต้มอะค่ะเราใส่วัตถุดิบลงไปขอบถาดอาหารดิบอะค่ะที่เขามาเป็นถาดมันต้องพอเวลาเราจะใส่ใช่ไหมคะเราต้องเอาขอบถาดสไลด์กับตรงขอบหม้อไปนิดนึงตรงนี้เป็นขอบหม้อใช่ไหมสไลด์เลยไปนิดนึงค่ะเราก็เทลงไป ลูกชิ้นต่างๆเทลงไปในหม้อชาบู พอเราเทลงไปเสร็จเนี่ยเราก็เอาตะเกียบมาเขี่ยข้างบนเพื่อพอเราสะดุดกับอาหารเนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันยังลงไม่หมดเราก็เขี่ยให้มันลงหมดจนกว่าเราจะกวาดแล้วเรารู้สึกว่ามันเรียบไปเสมอกัน กันโกะกวาดเนื้อหมูสไลด์ลงในหม้อชาบูจนเกลี้ยงจานเธอหยิบกระบวยมากดอาหารในหม้อให้จมลงไปในน้ำแกงแล้วเทจานตับสดตามลงไป ความสุขคือเวลาที่เราเททุกอย่างลงไปใช่ไหมคะเราเอาทัพพีเนี่ยกดพวกอาหารน่ะให้มันอยู่ใต้น้ำให้หมดเขาจะถูกต้มแน่นอนค่ะแล้วก็กดไปอย่างนั้นแหละค่ะคือเราก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องหยุดกดตอนไหนเรากดไปเรื่อยๆค่ะกดไปกดมาพอเรารู้สึกมันเดือดเราก็จะได้ยินเสียงปุดๆแล้วเราก็จะเอามือเนี่ยค่ะมืออังกับเหนือหม้อขึ้นมา ที่ร้านชาบูกันโกะแสดงให้ดู อังอย่างเงี้ยถ้าเผื่อว่ามันมีควันขึ้นแสดงว่ากินได้หรือยังถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไอ้น้ำมันปะทะกับมือนั่นหมายความว่าชาบูเราสุกปิดไฟได้ กันโกะกดปุ่มปิดที่เตาไฟฟ้าเธอกับเพื่อนตาบอดผู้ชายอีก2 คนตักกินชาบูกันอยู่ภายในร้านที่มีกรอบรูปใบปิดโฆษณายุคเก่าๆติดไว้บนผนังปูนเปลื่อยที่ร้านคาเฟ่ของวัยรุ่นกันโกะนั่งอยู่ในร้านเธอหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปชานมสีชมพูที่วางอยู่บนโต๊ะเธอขยับแก้วไปมาให้อยู่ในกรอบภาพบนหน้าจอมือถือหนูรู้สึกว่ามันคือความสุขมันคือความสุขบน
บนสิ่งใหม่อ่ะมันคือความสุขที่อยู่บนพื้นฐานของความมองไม่เห็น และได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆตลอดเวลาหนูคิดว่าหนูไม่เคยต่างอะไรจากคนอื่นเลยนะคะเธอชอบเที่ยวฉันก็ชอบเที่ยวแต่ว่าฉันรู้สึกว่าการเที่ยวของฉันมันมีความสุขเพราะว่าฉันได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆฉันไม่ได้เห็นแค่ของสวยของงามฉันเห็นอุปสรรคฉันเห็นบทเรียนชีวิตผ่านร้านขายของมันมีไลฟ์สไตล์ของแต่ละที่เนี่ยที่มันซ่อนอยู่อ่ะที่เราไม่ซ้ำกันหรอกเราเจอไม่ซ้ำกันหรอกจิตอาสาผู้หญิงพาเธอไปสัมผัสกับชุกชีที่ประดับปูนปั้นลายกระจังตาอ้อยตรงบันแถลงเขามองไม่เห็นแต่เขาก็ทำงานทำแบบคนปกติเหมือนกันนะไปไหนมาไหนเขาก็นี่ได้เพียงแต่ช้ากว่าคนปกติหน่อยแค่นั้นแหละแล้วก็ดีใจตรงนี้แหละเขาไปไหนมาไหนก็ทำได้อยู่ถึงไม่มีเราวันหน้าเราก็เป็นดีตรงนี้แหละก็คิดว่าคงช่วยตัวเองได้ว่างั้นเถอะก็เป็นห่วงอย่างนะไอ้การแบบว่าจินตนาการของเขาบางทีเขาก็แบบว่าต้องทำไอ้นู่นให้ได้ต้องทำไอ้นี่ให้ได้อย่างเงี้ยบางทีมันก็ไปไม่ถึงนะคนตาดีก็ต้องช่วยอยู่ไม่ใช่ว่าเราจะไปโดดก็ตอนนั้นไงบอกว่าไปได้ที่เถียงกันก็บอกว่าไปเองได้จะไปให้ดูอะไรประมาณนั้นแหละพอไปมอเกษตรวันนั้นฝนตกหนักกลับบ้านไม่ได้เลยน้ำท่วมมอเกษตรก็ออกมาไม่ได้บอมาติดอนุสาวรีย์เนี่ยก็วินก็ไม่มีสิจะออกมาเรียกแท็กซี่ก็ออกมาไม่ได้ไม่รู้คันไหนแท็กซี่ไม่รู้คันไหนมอเตอร์ไซค์บอกว่าเป็นไงไปได้ของมึงมึงก็ไม่พ้นอยู่ดีแหละเราก็ต้องนึกว่าพูดให้ว่าตอนที่เราพูดน่ะเป็นยังไงย้อนไปให้ฟังว่ามันจริงไหมไม่รู้ว่าไปได้มาได้แต่ต้องเผื่อเวลาแต่ต้องลำบากมากใช่ไหมบอกเงี้ยรถไฟฟ้าแล่นสวนกันแถวอนุสาวรีย์ชัยในขณะที่ผู้คนยังคงทยอยเดินขึ้นลงสะพานลอยการที่เราเอาตัวเองออกไปข้างนอกแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยตัวเองเนี่ยนอกจากเราจะได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆที่ทำให้เราเป็นคนแกร่งขึ้นแล้วนะคะสังคมอะค่ะเขาก็จะได้เรียนรู้ความเป็นเราเนี่ยผ่านตัวเราที่แท้จริงไม่ใช่ว่าเป็นความเป็นเราผ่านความเข้าใจของเขานึกออกปะคะเขาก็จะได้เรียนรู้ว่าอันนี้คือคนตาบอดสามารถใช้ชีวิตได้โดยปกติผ่านไม้เท้าขาวผ่านการสัมผัสด้วยมือผ่านการพิสูจน์กลิ่นพูดง่ายๆคือถ้าเราเอาตัวเองออกไปข้างนอกนั่นหมายถึงเราไปเป็นครูให้กับคนอีกนับล้านที่เขาไม่เข้าใจเราและเราก็จะไปเป็นนักเรียนสำหรับคนที่เขาอยากจะช่วยเหลือเราแต่ไม่รู้จะช่วยยังไงแสงอาทิตย์สว่างตรงกลางแต่รอบๆมืดมัวกันโกะมองแสงนั้นถ้าเราเข้าใจที่จะเรียนรู้และอยู่ด้วยกันได้อะค่ะมันจะไม่เกิดความพิการไม่พิการสูงอายุไม่สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าสามารถเราหาจุดตรงกลางที่สามารถอยู่ร่วมกันได้ค่ะมันอาจจะเป็นยูโทเปียเป็นนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าเราทำได้อะเราก็จะได้คือคนทุกคนจะเท่ากันหมดเลยอะค่ะกันโกะยืนถือไม้เท้าขาวนิ่งๆบนทางเท้าที่มีผู้คนเดินผ่านไปมาข้อความบนพื้นดำการพาตัวเองออกไปข้างนอกเพื่อเป็นครูให้กับคนที่ไม่เข้าใจเราและตัวเราก็จะไปเป็นนักเรียนสำหรับคนที่อยากจะช่วยเหลือแต่ไม่รู้จะช่วยอย่างไรขอบคุณกนิกาวงเพ็งและครอบครัวบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนผลิตโดยบริษัทบุญมีฤทธิ์มีเดียจำกัดสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์